วัสดีครับผมบาสเนลฟุตครับวันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าวิ่งที่ทำได้มากกว่าวิ่งครับที่ต้องบอกแบบนั้นก็เพราะว่ารองเท้าในวันนี้ผมเอามา2คู่เนาะหลายคนน่าจะเห็นภาพแล้วแหละแล้วก็2คู่นี้มันพิเศษยังไงพิเศษตรงที่ว่าคอนเซปต์ในการออกแบบรองเท้าครับมันไม่ธรรมดาจนต้องเอามาพูดแยกออกมาเป็น2คู่พิเศษ2คู่นั้นคือคู่ไหนบ้างนี่คือ Under Armour Slip Speed Mega และ Nike Pegasus 41 Easy On เดี๋ยวเราไปว่ากันทีละคู่เนาะว่า2คู่นี้พิเศษอย่างไรซึ่งหน้าตาก็ดูมีความคล้ายๆกันอยู่นะเริ่มที่ Pegasus 41ก่อนละกันในฐานะที่เป็นผู้มาก่อนการนะสำหรับ Pegasus 41 Easy On นะครับแม้ว่าชื่อ Easy On อาจจะดูใหม่นะแต่ต้องบอกว่ามันไม่ใช่รองเท้าที่ใหม่นะครับชื่อ Easy On เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันเคยใช้คำว่า Fly East FLYEASE นะครับ Fly East มันเป็นรองเท้าวิ่งที่ออกแบบมาให้คนทุกคนใส่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือคนทั่วไปหรือคนที่บาดเจ็บหรือแม้แต่คนที่พิการนะครับเพราะว่าคอนเซปต์ของ Easy On ง่ายๆเลยคือรองเท้าที่สวมใส่ได้โดยไม่ต้องใช้มือครับมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกคนถึงใส่ได้เหตุผลที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าถ้าใครเป็นนักกีฬาหรือออกกำลังกายครับน่าจะรู้ว่าการออกกำลังกายหนักๆเนี่ยบางครั้งเราอาจเกิดอุบัติเหตุหรือผิดพลาดจนนำมาซึ่งอาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเจ็บแขนเจ็บขาหรือจะแขนหักอะไรแบบนี้ทำให้ไม่สามารถใช้มือในการผูกเชือกรองเท้าได้นะครับดังนั้น Easy On เนี่ยออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์วัตถุประสงค์นั้นในกรณีที่เกิดอาการบาดเจ็บจนถึงหรือถึงขั้นพิการเนี่ยทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยมันสามารถล็อกครั้งเดียวและสามารถสวมได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้มือทำได้ยังไงนะครับต้องดูบอกว่ามันมีหลายส่วนหลายองค์ประกอบด้วยกันในรองเท้าคู่นี้นี่เป็นหนึ่งใน Easy On นะที่มีขายของ Nike มันมีหลากหลายรุ่นมากแต่ Pegasus 11เนี่ยในฐานะที่มันเป็นรองเท้าวิ่งที่ขายดีที่สุดของ Nike ละกันเราก็จะมาเจาะอันนิดนึงว่า Pegasus 11 Easy On มันพิเศษยังไงนะครับอย่างแรกต้องบอกก่อนว่า Pegasus 11เป็นรองเท้า Daily Trainer นะที่สวมใส่ได้ทุกวันใช้งานได้หลากหลายมากและนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราเคยพูดไปแล้วนะว่าเราได้กลับมาใส่เปกัสซัสในรอบ6ปีเพราะว่ารุ่นล่าสุดของเปกัสซัสที่เราใส่เนี่ยมันคือเปกัสซัส35เนาะซึ่งเป็นรองเท้าวิ่งรุ่นแรกด้วยที่เราได้ใส่อันเนี้ย41ผ่าน6ปีก็บอกเลยว่ามันดีขึ้นมากๆจากยุคนั้นนะครับยุคนั้นต้องบอกว่าเปกัสซัสมันออกไปทางเฟิร์มนะแต่ตอนเนี้ยโอเคมันยังเฟิร์มอยู่แหละแต่ความนุ่มมันเติมเข้ามาเยอะมากจากตัวนี้ครับโฟม React X React X นี่ก็เป็นโฟมที่พัฒนาขึ้นมาต่อยอดจากโฟม React ที่ออกแบบมาช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บของนักวิ่งเนาะพอมันเป็น React X มันก็ตอบสนองดีขึ้นน้ำหนักเบาขึ้นด้วยผสานกับเทคโนโลยี Air Zoom เดิมตรงนี้ด้านหน้าเหมือนเดิมโทรศัพท์เทคโนโลยีเดิมยังอยู่แต่ก็เสริมเทคโนโลยีใหม่เข้าไปทำให้มันวิ่งสนุกขึ้นแต่หัวใจสำคัญครับมันอยู่ที่นี่ครับเหตุผลที่มัน Easy On เพราะว่ามันสวมใส่ได้เลยอย่างนี้นี่เห็นไหมหมายความว่าคุณสามารถเอาเท้ากดลงมาแล้วก็สอดเข้าไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้มือด้วยซ้ำก็เดี๋ยวอินเสิร์ตขึ้นมานะประกอบภาพเล่าเรื่องไปเลยว่ามันใส่ง่ายจริงๆไม่ว่าจะใส่หรือถอดคุณก็เอาส้นเท้าเหยียบตรงนี้แล้วก็ถอดมาได้เลยเห็นไหมว่าตรงเนี้ยมันทำเป็นมีโครงนะเป็นโครงพลาสติกอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมอันนี้ดีกว่าเขาเขียนว่า Easy On ก็สามารถทำให้รองรับการเหยียบเนี่ยได้แล้วก็ยังกลับมาเป็นทรงของส้นเท้าเหมือนเดิมนี่เป็นจุดเด่นของ Easy On หรือ Fly East ของ Nike นะครับคือส้นเท้ามันจะพับได้แบบนี้แหละมันไม่ได้พับเหมือนรองเท้าเหยียบส้นนะแต่มันพับเพื่อให้เราสามารถเหยียบสวมเข้าไปได้อีกจุดหนึ่งที่บอกว่ามันไม่ต้องใช้มือในการผูกเชือกรองเท้านะเพราะว่ามันมาพร้อมเทคโนโลยีอันนี้ครับมันเป็นที่ล็อกเชือกของ Easy On จริงๆซึ่งหลายคนอาจจะงงว่ามันล็อกได้ยังไงนะครับสังเกตสีส้ม2อันนี้นะมันจะมีดีเทลเขียนไว้อยู่ว่าอันนี้คือล็อกอันนี้คือปลดล็อกนะถ้าใครเห็นนะโอเควิธีการง่ายๆคุณอาจจำเป็นจะต้องปรับความแน่นก่อนครั้งแรกนะครับถ้าสมมติว่าแขนคุณบาดเจ็บจริงๆอาจจะให้คนอื่นช่วยในการปรับล็อกเนาะก็วิธีง่ายๆคือสอดนิ้วเข้าไปในห่วงนี้นะ
แล้วดึงเนี่ยอันนี้มันเป็นตีนตุ๊กแกให้นะเนี่ยดึงพอดึงปุ๊บเชือกมันก็จะถูกปรับเข้าไปล็อกแน่นอนแล้วก็แปะเข้าไปตรงนี้ปั๊บเรียบร้อยทีนี้ถ้าจะปลดล็อกคุณก็เกี่ยวข้างบนไว้ปุ๊บแล้วก็ค่อยๆดึงมาเราปลดล็อกก่อนนี่นะพอปลดปุ๊บมันเชือกมันก็จะคลายขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมมันตัวตีนตุ๊กแกมาไปติดตรงนี้ละเวลาล็อกก็ดึงเวลาปลดล็อกก็ดึงกลับเห็นไหมตีมันจะกลับไปเสร็จแล้วก็แปะไว้ทีเนี้ยมันก็จะคลายเชือกแล้วเราก็ค่อยมาขยื่นซึ่งพอเราได้ตำแหน่งที่มันโอเคกับเท้าเราแล้วเราก็ปิดไปคราวเนี้ยมันก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้เชือกบริเวณนี้อีกแล้วนะครับนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไม Easy On มันถึงออกแบบมาเพื่อคนที่ใช้มือไม่ได้เพราะว่าเป็นรองเท้าที่มันจะเป็นต้องใช้มือนั่นเองเป็นไงพิเศษไหมเฟี้ยวเนาะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคอลเลคชันพิเศษด้วยนะเป็นคอลเลคชัน Blueprint Collection ซึ่งออกแบบมาเพื่อร้านเซเลบเรตให้กับร้าน Nike ในชื่อเดิม Blue Ribbon Sport นะมันก็จะมีดีไซน์อะไรที่มันอ้างอิงเกี่ยวกับร้านเดิมอย่างเช่น Doberman นะที่เป็นผู้ผลิตร่วมกับเป็นคนคิดค้นร่วมกับPhil Knight ผู้ก่อตั้ง Nike นั่นเองเนี่ยด้านในก็จะมีคำว่า Doberman กับ Prototype นะสวยเลยสีนี้สวยเลยแล้วก็ใช้งานได้ดีPegasus 11เราใส่เดินบ่อยกว่าวิ่งอีกช่วงหลังอย่างที่บอกนะเคยเอาไปใส่ที่จีนนะแล้วก็เอามารีวิวแยกให้ฟังซึ่งมันดีแล้วก็ค่อนข้างเป็นรองเท้าที่ครบเครื่องเนาะใส่งานได้ทั้งวิ่งทั้งเดินก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจราคาก็น่ารักมากครับราคา Nike Pegasus เนี่ยเท่ากันกับรุ่นปกตินะไม่ว่าจะเป็น Easy On หรือธรรมดาก็คือ 5,200 บาทสำหรับใครที่ชอบก็ไปตามกันได้ที่ร้าน Nike นะนำเข้าโดย I am 24/7 คู่ถัดมาครับ Under Armour Slip Speed Mega จริงๆต้องบอกว่าเราเองก็ไม่ได้ใส่รองเท้า Under Armour มานานมากๆแล้วก็คู่ล่าสุดก็น่าจะเป็นตัว Velocity Elite 2นะคู่นี้ก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งที่เป็นรองเท้าวิ่งนะSlip Speed เนี่ยเคยออกมาแล้วสักพักหนึ่งด้วยไม่ใช่รุ่นนี้นะเป็นรุ่น Slip Speed ธรรมดาแต่ตัวเนี้ยเป็น Slip Speed Mega ที่เขาปรับโฟมให้มันหนาขึ้นมาหนาตึบเห็นปะดูสังเกตความหนาดูผมว่ามันหนาประมาณ5เซนได้มั้ง40น่าจะ4เซนน่ะ Slip Speed เนี่ยแม้ว่าเขาจะไม่ได้ออกแบบมาให้สวมใส่ได้โดยไม่ต้องใช้มือนะเหมือนกับ Nike คู่เมื่อกี้นะแต่ความพิเศษของ Slip Speed เนี่ยครับคือมันสามารถใช้งานได้2โหมดคือโหมด Speed โหมดหรือโหมดรองเท้าทั่วไปเนอะใส่สวมส้นใส่วิ่งใส่เดินใส่อะไรก็ตามและอีกโหมดหนึ่งคือโหมด Slip Mode Slip Mode คือเหมือน Slipper ครับใส่เป็นรองเท้าแตะได้มันคือการที่คุณพับตรงนี้มันเด้งกลับมาครับพับไว้เด้งกลับมาด้วยนี่พับไว้นะช่างมันเถอะคือสามารถใส่เหยียบส้นเข้าไปแล้วก็ใส่เดินเป็นรองเท้าแตะรองเท้าสไตล์มูเนาะที่สวมใส่ในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยได้เลยซึ่งข้อดีของมันคืออะไรครับข้อดีของมันคือมันสบายมากๆมันนุ่มแล้วมันเฟิร์มแล้วมันใส่เดินแบบสบายมากๆผมใส่เดินมาทั้งวันอย่างเงี้ยโคตรสบายบอกได้เลยว่าโคตรสบายจริงๆสบายกว่าตัวPegasus 11อีกนะเพราะอันนั้นมันเป็นรองเท้าวิ่งนะอันเนี้ยเป็นรองเท้าวิ่งก็จริงแต่ผมว่าใช้งานไปทางไลฟ์สไตล์ใส่เดินใส่เที่ยวอะไรเงี้ยมันสบายกว่าเยอะหลายคนที่ไม่เคยใช้ Under Armour นะครับผมจะบอกว่าพื้นของ Under Armour เนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่า Flow นะครับ Flow ในที่เนี้ยปรากฏในรองเท้าวิ่งทั้งตัว Velocity Elite 2ด้วยนะแล้วก็รองเท้าบาสอย่างพวก Curry 11อย่างเงี้ยทุกอย่างในทั้งรองเท้าวิ่งรองเท้าเดินรองเท้าเที่ยวจะใช้พื้นโฟลเหมือนกันหมดแต่โฟลในแต่ละรุ่นเนี่ยมันต่างกันมากโฟลรองเท้าบาสมันจะหนึบแบบเดินแล้วเอี๊ยดรองเท้าวิ่งก็จะค่อนข้างแน่นจนแข็งอย่างตัว Velocity Elite เนี่ยแข็งมากๆแน่นจนแข็งเลยแต่มันเน้นตอบสนองดีเนาะแต่โฟลตัวเนี้ยผมว่าเขาปรับมาใหม่ครับโดยเฉพาะท่อนบนเนาะมันเฟิร์มอยู่แหละแต่มันนุ่มขึ้นมันใส่สบายขึ้นมากมันทำให้เวลาเราใส่เดินไปตามที่ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างโอเคเลยผมใส่เดินทั้งวันอย่างเงี้ยเป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่ประมาทไม่ได้เลยว่ามันสบายใครที่บอกว่า New Balance S10 สบายคุณมาลองคู่นี้ครับมันสบายจริงๆนะ
อาจจะไม่ได้เปรียบไม่อยากจะเอาไปเปรียบเทียบกันแต่ผมบอกว่ามันสบายจริงๆซึ่งเรื่องโฟมนี่ผ่านไปแล้วเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่มันทำให้พิเศษขึ้นมาคือหน้าผ้าครับอย่างเมื่อกี้Pegasus 11มันคือการเอาล็อกเนาะโดยที่ใช้ดึงห่วงเอาแต่ตัวนี้ครับเขาใช้เทคโนโลยี BOA นะซึ่ง BOA เนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นเคยในรองเท้าวิ่งเทลเนาะมันคือการล็อกในการหมุนนะครับเนี่ยกดล็อกเข้าไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆก็จะเป็นแก๊กไปเรื่อยๆทีนี้อยากจะปลดล็อกทำไงครับดึงออกมาครับปั๊บให้มันได้ยินเสียงประมาณนี้นะแล้วก็คลายออกมันก็จะกว้างขึ้นดึงออกมานี่เห็นไหมเชือกมันก็จะกว้างขึ้นพอจะล็อกก็ปิดเข้าไปแล้วก็หมุนกลับประมาณนี้มันก็จะล็อกได้มันก็จะทำให้เชือกที่มันล็อกไว้เนี่ยมันแน่นขึ้นไม่หลุดง่ายเหมือนเชือกผูกทั่วๆไปเนี่ยที่อาจจะใส่เดินไปหลุดไประหว่างวันแล้วก็รู้สึกรำคาญ BOA ก็ช่วยคุณได้ครับอย่างที่บอกว่าพอมันใส่ได้2โหมดมันก็จะค่อนข้างไลฟ์สไตล์หน่อยๆก็ใช้งานได้หลากหลายเลยอย่างของผมเนี่ยจริงๆเขาบอกว่าเป็นรองเท้าวิ่งนะแต่ผมยังไม่ได้เอาไปวิ่งเลยเพราะว่าใส่เดินซะบ่อยสิมากกว่าซึ่งนอกจากความชิลของมันแล้วเนี่ยครับอีกจุดหนึ่งที่ต้องพูดถึงจริงๆ Slip Speed Mega เนี่ยออกมาเป็นรุ่นธรรมดานะสีขาวสีดำแต่รุ่นนี้สีนี้นะครับสังเกตดีๆเหลืองๆแดงๆเนี่ยมันเป็นรุ่นพิเศษชื่อว่า GID หรือเรียกว่า Glow in Dark นะครับ Glow in Dark แปลตรงตัวเลยคือส่องแสงในที่มืดนั่นเป็นเหตุผลที่ว่า Slip Speed Mega สีนี้นะครับเรืองแสงในที่มืดครับเขาน่าจะใช้ตัวเรืองแสงเนี่ยทาไว้บริเวณสีเหลืองนี้นะทั้งตรงหน้าผ้านี้นะกับตรงเหลืองๆตรงนี้ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆผมไม่รู้นะว่ามันเรืองแสงจนกระทั่งแบบว่าวันนั้นถ่ายเสร็จวางรองเท้าทิ้งไว้เนี่ยแล้วก็ปิดไฟจะเข้าห้องนอนเฮ้ยอะไรมันเขียวๆวะเดินเข้าไปดูเฮ้ยรองเท้ามันเรืองแสงแล้วก็เลยถ่ายไปให้ดูอีกทีนึงด้วยกล้องมือถือตอนนั้นนะที่ลงไปหลายคนน่าจะเห็นไปแล้วแหละว่า Slip Speed Mega มันเรืองแสงได้เฉพาะรุ่นนี้นะครับ GID Glow in Dark ดังนั้นถ้าใครไปเลือกดูก็ต้องดูดีนะครับต้องเป็นรุ่นนี่นะครับสีนี้ GID Glow in Dark ซึ่งจะบอกว่าราคามันเท่ากับรุ่นปกติเลยนะ 5,990 ก็จะเห็นว่าใกล้เคียงกับ Pegasus 41 Easy On ด้วยประมาณนี้ละกันก็ถ้าใครชอบเนาะรองเท้าที่ดูดีไซน์มากกว่าวิ่งนะไม่ใช่แค่วิ่งใส่วิ่งอย่างเดียวแต่มันก็จะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชือกไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์การออกแบบการสวมใส่เนาะซึ่งอันนี้ก็ใส่ได้2แบบใส่ได้โดยไม่ต้องใช้มือส่วนคู่นี้ก็ใส่ได้2แบบทั้งสวมแล้วก็แบบสอดแล้วแต่คนชอบนะราคาใกล้ๆกันไม่เกิน 6,000 ใครที่สนใจรองเท้าวิ่งที่ทำได้มากกว่าวิ่งแบบ2คู่นี้ก็ลองไปดูนะครับไม่ว่าจะเป็นช็อป Under Armour หรือช็อป Nike ได้ก็ตามยังไงวันนี้ผมบาสเนเวอร์ฟุตนะครับลาไปก่อนแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปรีวิวของเราเนาะเดี๋ยวจะมีรีวิวออกมาเรื่อยๆแหละว่ารองเท้าค่อนข้างเยอะมากทำแล้วก็ทันดังนั้นวันนี้ฝากไปด้วยครับ2คู่นี้แล้วเจอกัน